แล้ววันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับ Mercedes-Benz CLS ที่แรงที่สุดเท่าที่เขามีวางจำหน่ายนะครับกับ Mercedes-Benz CLS 53 AMG กิจกรรมวันนี้ในคลิปของเราเนี่ยก็จะมีพาชมภายนอกวิจารณ์ภายในความไม่สะดวกในการใช้งานบางจุดและได้รถ AMG มาทั้งทีเนี่ยเราก็จะเอาไปทดสอบกันอย่างจริงจังนะครับ3 2 1ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ0 ถึง 100จับเวลาภายในสนามแข่งและ Drag Race คู่กับ E-Class แต่ก่อนอื่นเราขอเริ่มกันที่รีวิวก่อน สำหรับ CLS 53 AMG เนี่ยราคาเขาก็53เหมือนกันนะครับกับ5,350,000 บาทส่วนใครที่กำลังหาส่วนลดดีๆจากดีลเลอร์ชั้นนำทั่วประเทศแนะนำให้เข้าไปที่ www.carnes.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้ส่วนชุดแต่งภายนอกที่เพิ่มมาที่ AMG เขาจัดให้เนี่ยก็จะมีกระจังหน้าสไตล์ AMG สปอยเลอร์ด้านหน้าล้อ AMG ขอบ 20 ที่ดูเต็มซุ้มมากๆแถมข้างในยังมีคาลิเปอร์เบรกที่ใหญ่เข้าไปสลักโลโก้ AMG ให้ด้วยส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีดิฟฟิวเซอร์ปลายท่อออกสีมาพร้อมกับสปอยเลอร์ที่ฝาท้ายด้วยซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้รถที่ดูเป็นทรงสปอร์ตคูเป้เนี่ยดูลงตัวขึ้นเยอะมากๆยอมรับเลยครับว่ากับรถซั่วทรงคูเป้เนี่ยได้ชุดแต่งพวกนี้เข้ามาช่วยเนี่ยดูลงตัวขึ้นเยอะเข้ามาดูอินทีเรียของ CLS คันนี้นะฮะก็เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆคือผมเนี่ยก็เคยรีวิว Benz คลาสนี้ไปหลายคันนะฮะทั้ง E-Class ทั้ง E-Coupe เนี่ยก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยเดี๋ยวเราเริ่มกันจากจอ Widescreen 12.3 นิ้วที่อยู่ด้านหน้านะฮะแล้วตรงกลางเนี่ยก็เป็นแบบสโลปลงมาคล้ายๆน้ำตกตรงนี้เนี่ยพวกปุ่มสวิตช์ทั่วไปเนี่ยก็คุณภาพดีฮะแล้วเป็นการสับขึ้นลงให้ฟีลคล้ายๆกับการเป็นกัปตันอยู่บนเครื่องบินเลยแต่ที่เด่นที่สุดสำหรับผมเลยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย AMG ครับก็ทำไมไม่รู้นะรู้สึกว่ามันดูสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกันส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาจากงานโครเมียมเงาตรงนี้นะฮะที่ดูหรูมากๆแล้วก็ส่วนทรงของพวงมาลัยที่เป็นแบบท้ายตัดทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นแต่นิดนึงฮะตรงนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยผมว่าก็ต้องใช้ความเคยชินกันบ้างเพราะว่าปุ่มต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เด่นมากแต่พอเวลากลางคืนเวลาตรงนี้เนี่ยมันสาดแบ็คไลท์ออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นชัดทุกอย่างเลยฮะส่วนเรื่องเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะ AMG เหมือนกันมีลายตัดเย็บแล้วก็มีลวดลายที่เท่มากๆก็คือยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยเท่จริงๆและการใช้งานเนี่ยก็เวลาขับไปนะฮะขับเร็วๆเนี่ยคุณจะไม่ดิ้นแต่อย่างหนึ่งฮะนิดหน่อยที่ต้องดูคือเรื่องความเมื่อยฮะเพราะเบาะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะกระชับถ้าเกิดเดินทางหรือว่าสัญจรไปนานๆเนี่ยคุณจะเมื่อยเร็วกว่าเบาะปกติแน่นอนแต่ที่จะช่วยเรื่องความเมื่อยได้เนี่ยก็จะเป็นเบาะฮีทซีทนะฮะอุ่นร้อนอุ่นนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลาผมลองเปิดดูแล้วมันเหมือนเวลาคุณไปนวดประคบหินร้อนอะไรเงี้ยฮะทำให้รู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่หนีกันมากคุณภาพการประกอบและวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีและแพงมากๆนะฮะการประกอบตรงกลางเนี่ยผมโยกแรงๆและโยกเท่าไหร่ก็ไม่ไปก็ลองเคาะตรงนี้ดูเนี่ยก็จะไม่ดูหลวมดูกลวงเลยนะครับส่วนวัสดุที่เราได้ด้านบนเนี้ยเขาทำเป็นลายบรัชอลูมิเนียมสวยงามมากๆแล้วตรงกลางก็จะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งเวลามันจับคู่เป็นคอมโบนี้แล้วเนี่ยมันจะทนรอยขนแมวมากกว่า Piano Black ที่อยู่ใน E350eแต่ถ้าจะให้เราจับผิดมันจริงๆเนี่ยเราก็จะเจอพลาสติกแข็งบ้างนะฮะยกตัวอย่างตรงนี้ฮะตรงที่เปิดคอนโซลตรงกลางเนี่ยฮะแล้วก็ชิ้นงานบางชิ้นตรงด้านประตูนะครับผมก็ข้างในนี้แล้วก็ตรงนี้ครับแต่เมื่อก่อนฮะใน E350 EMG เนี่ยข้างประตูด้านในเนี่ยฮะเขาจะใช้เป็นพลาสติกแข็งเหมือนกันซึ่งเวลาเราใส่กระป๋องน้ำหรือว่าโยนพวกเศษเหรียญเข้าไปเนี่ยเวลารถขับไปสั่นๆเนี่ยมันจะกุกแต่พอเปลี่ยนเป็นผ้าสักหลาดแล้วเนี่ยก็จะไม่มีเสียงสั่นหรือเสียงกระแทกนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งใหญ่ๆเลยที่เป็นพลาสติกก็จะเป็นด้านหลังตรงนี้นะฮะซึ่งถามว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้มันน่าน้อยใจไหมก็นิดนึงฮะสำหรับรถราคานี้แต่ก็ไม่ได้ทำให้อินทีเรียเนี่ยเสียราคาไปเลยส่วนตำแหน่งการขับขี่ในรถคันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเราจะนั่งต่ำกว่า E-Class ทั่วไปนิดนึงให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็การปรับแต่งทุกอย่างเนี่ยฮะก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดทั้งเบาะนะครับแล้วก็ก้านพวงมาลัยหูข้างก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาไปปรับทีเดียวใน Memory Seat ก็ได้ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนเสริมที่ดีมากครับเพราะว่าใน Memory Seat บางคัน
เขามีไฟฟ้าทุกอย่างเหมือนกันแต่เขาเปลี่ยนให้แค่เบาะและบางคันที่หนักกว่านี้เนี่ยก็จะใส่ Memory Seat มาให้แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยยังเป็นก้านแมนนวลธรรมดาซึ่งตรงนี้สำหรับเบนซ์นี่ถือว่าโอเคมากๆครับตรงกลางพื้นที่เก็บของเนี่ยเราก็จะมีที่วางแก้ว2ช่องนะฮะแล้วก็ข้างประตูเนี่ยเราก็สามารถใส่ขวดน้ำลิตรได้นะครับขวดหนึ่งใหญ่มากๆทีนี้ในข้างในเนี้ยเราก็จะเจอกับ wireless charger ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามือถือคุณเนี่ยใหญ่กว่า Samsung S10 Plus เนี่ยไป Note Plus แล้วเนี่ยน่าจะใส่ไม่พอนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ฟิตมากๆแล้วข้างในเรามีช่องเสียบกุญแจมี USB 1 ช่องแล้วตรงกลางตรงนี้นะครับผมสามารถเก็บมะละกอลูกใหญ่ได้ลูกหนึ่งมาดูด้านบนกันบ้างเราก็มีที่เก็บแว่นนะฮะแล้วก็เฉดบังแดดเนี่ยสามารถยืดหดได้เข้าออกนะครับผมแต่ว่าอย่างหนึ่งฮะไม่มีที่ปัดด้านหน้าแบบใน E-Class ด้านบนมีเฉดของ Sunroof ซึ่งเปิดเข้าเปิดออกนะฮะเป็นระบบแมนนวลแต่ว่าการเปิด Sunroof ด้านบนเนี่ยก็จะทำงานแบบไฟฟ้านะครับผมสำหรับ Infotainment Audio 20 ใน Benz เจนนี้นะฮะก็ดีขึ้นกว่าเจนที่แล้วมานะครับผมเพราะว่าเจนที่แล้วเนี่ยเราต้องเลื่อนหาตามไอคอนแต่ทีเนี้ยเจนเนี้ยเขาก็ลิสต์มาให้ทีเดียวเลยว่าในหมวดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างส่วนถ้าเทียบกับ BM iDrive เนี่ยเอฟเฟกต์ในการเลื่อนไปเลื่อนมาของอันเนี้ยผมว่ายังแอบกระตุกนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เลื่อนไหลอะไรครับแต่เวลาเราดู iDrive เนี่ยของเขาจะคล่องตัวมากแบบลูดไปลูดมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยส่วน Benz เขาก็น่ารักมากๆนะครับเขามีโหมดกลางคืนให้ด้วยซึ่งโหมดกลางคืนเนี่ยในหน้าจอทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะลดแสงฟ้าแสงขาวลงมาเพื่อที่จะทำให้อ่อนโยนต่อสายตาใช้ตอนกลางวันก็ได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนเสริมที่ดีแล้วข้างในนี้นะฮะเราก็สามารถควบคุม Infotainment ทุกอย่างได้การปรับค่าตัวรถอย่างเช่น Ambient Lighting รอบๆคันหรือว่า Lighting ในช่องแอร์ตรงนี้นะฮะเครื่องเสียงก็สามารถปรับ Equalizer ได้ดูระบบแผนที่ได้ใช้บลูทูธโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกก็ได้เหมือนกันส่วนการควบคุมฟังก์ชันต่างๆใน Infotainment เนี่ยก็ทำได้หลายทางมากๆนะฮะเริ่มจากที่พวงมาลัยเนี่ยเราก็จะมีทัชแพดด้านนี้ฝั่งซ้ายไว้ควบคุมจอซ้ายฝั่งขวาไว้ควบคุมจอขวาและที่น่าจะใช้กันเป็นหลักเลยเนี่ยก็จะเป็นลูกบิดตรงกลางนะครับที่เราสามารถเลื่อนหาเมนูต่างๆนานาของเราได้ส่วนทัชแพดที่คล่อมอยู่ด้านบนเนี่ยฮะผมความเห็นว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้วเกะกะนิดนึงแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเขาก็พยายามปรับปรุงนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาใช้งานทัชแพดเนี่ยเขาจะไม่มีการตอบสนองที่นิ้วมือฮะแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ในส่วนของระบบที่เวลาเราปัดตามนิ้วเนี่ยมันก็จะสั่นที่นิ้วให้ด้วยตอบสนองให้เรารับรู้ว่าเขาได้เลื่อนให้แล้วอะไรให้แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เวลาผมใช้ก็ต้องมาระแวงอีกทีนึงว่ามันเลื่อนให้หรือยังและ Infotainment ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ด้วยแต่ที่ใช้ไม่เคยถนัดเลยเนี่ยก็คือการเขียนตัวหนังสือบนทัชแพดฮะผมคิดว่าหมุนหาตัวอักษรและกดพิมพ์ลงไปเนี่ยน่าจะง่ายกว่าส่วนความไม่สะดวกในการใช้งานเล็กน้อยเนี่ยผมคิดว่าในรถ performance เนี่ยผมว่าการปรับแต่งการขับขี่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมฮะแต่ว่าของเราเนี่ยการปรับแต่งเนี่ยจะไปอยู่ด้านฝั่งซ้ายหมดเลยซึ่งทัชแพดตรงนี้เนี่ยที่มีขนาดใหญ่ทำให้เราไม่รู้ว่าปุ่มนี้เนี่ยปุ่มไหนเป็นอะไรบ้างทำให้ผมเวลาผมขับอยู่ใช่ไหมผมอยากเปลี่ยนเนี่ยผมว่าชะเง้อไปดูว่าตรงนี้ปุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องเข้าออกงี้บ่อยๆซึ่งผมคิดว่ามันเป็นท่วงท่าที่ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่และอีกฝั่งหนึ่งที่โดนบังเนี่ยก็จะเป็นด้านขวามือนะครับที่ผมคิดว่าระยะสายตามองลงไปแล้วเนี่ยมันมองจะไม่ค่อยเห็นปุ่มด้านขวามือนี้ส่วนปุ่มด้านขวามือนี้ทำอะไรบ้างก็จะเป็นฟีเจอร์ driving assistant ต่างๆนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะฮะถ้าเปิดระบบเรดาร์พวกนี้แล้วเนี่ยรถมันแทบจะขับตัวเองให้เราได้แล้วแต่ยังไงก็ตามครับผมก็แนะนำว่าอย่าเสียสมาธิออกจากถนนนะครับส่วนถ้าถามความเห็นผมรู้สึกว่าระบบสัญญาณเตือนพวกนี้มันเซนซิทีฟไปประมาณ 10% คือในบางจังหวะเนี่ยผมรับรู้แล้วว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าเขาก็ยังเข้ามาเตือนอยู่ก็อารมณ์นี้เนี่ยคล้ายๆประมาณว่าตอนคุณไม่หิวข้าวครับแล้วคุณแม่มาตามให้ไปกินข้าวเราก็รับรู้อยู่แล้วแต่ก็ขอบคุณในความที่เป็นห่วงครับสำหรับการเข้าออกในรถคันนี้นะครับก็อาจจะไม่สะดวกสบายเท่ารถซีดานเท่าไหร่
เพราะว่าประตูเนี่ยเปิดออกได้แคบค่อนข้างแคบและการนั่งเข้าไปเนี่ยก็ต้องทิ้งขาเข้าไปลึกหน่อยแต่ยังไงก็ตามครับผมว่ามันก็สภาพทางเข้าเนี่ยดีกว่ารถคูเป้2ประตูเยอะเข้ามาดูด้านในผมสูง178นะครับจะเห็นได้ว่าเฮดรูมเนี่ยเหลืออีกประมาณ3นิ้วนะฮะแล้วตรงมีรูมเนี่ยของผมเนี่ยเหลือเฟือเลยทีนี้ของใช้งานในนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็น power outlet 12 โวลต์นะครับผมแล้วก็มี USB 5 โวลต์ให้ 1 ช่องด้านข้างเนี่ยเราจะไม่มีม่านบังแดดแบบในรถ E-Class นะครับแต่ว่าเขาจะมีม่านบังข้างหลังมาให้ส่วนตรงกลางถ้าจะให้ผมลองไปนั่งดูเนี่ยยังนั่งพอนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยตรงนี้แต่ก็จะไม่ใช่ท่าที่สบายที่สุดแต่ก็เป็นการขนผู้โดยสารได้3คนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใน CLS ตรงนี้เนี่ยเขาจะตัดเป็นที่วางแก้วไปเลยแต่คันนี้เนี่ยก็นิดนึงฮะเพราะว่ากระจกบานค่อนข้างเล็กและซันรูฟเนี่ยเขามาไม่ถึงข้างหลังความรู้สึกเนี่ยจะแคบกว่าของซีดานนิดหน่อยถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆหรือผู้สูงอายุเนี่ยก็จะไม่ถนัดพื้นที่ด้านหลังตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆหรือคุณผู้หญิงตัวเล็กๆหรือผู้ชายไซส์ผมเนี่ยกำลังโอเคสำหรับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยข้างประตูเนี่ยโอเคครับใส่ขวดลิตรได้แล้วข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีเป็นกระเป๋าแผ่นพับนะครับส่วนตรงนี้เราก็มีพนักพิงแขนมาให้ด้วยข้างในมีช่องเก็บของเล็กน้อยใส่เศษเหรียญใส่กระเป๋าตังค์ได้แล้วก็ตรงข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วมีเขี้ยวล็อกแบบพับเข้าพับออกนะครับผมส่วนถัดจาก USB ด้านบนเนี่ยเราก็จะมีช่องแอร์นะครับแบบ2ช่องซึ่งอันนี้เนี่ยปรับโซนคอนโทรลแยกไม่ได้นะฮะสำหรับด้านท้ายรถคันนี้นะฮะเป็นรถคูเป้เนี่ยแต่ที่เก็บของเนี่ยไม่แย่เลยแต่ถ้าเราดูเป็นรถคู่แข่งอย่าง Audi A7 หรือว่า BM Series 6 GT เนี่ยเขาจะให้มาเป็นประตูที่ 5 เลยซึ่งตรงนั้นเนี่ย2คันนั้นจะได้เปรียบกว่าในการเก็บของแต่คันนี้นะฮะวิธีเปิดวิธีแรกเราก็สามารถกดที่ตาเบนซ์ก็ได้ปึ๊บเปิดออกมาพอเปิดมาปุ๊บจะเห็นได้ว่าหน้าเปิดเนี่ยจะไม่กว้างมากจะไม่สูงมากแล้วโหลดลิฟต์ข้างล่างนะฮะก็ค่อนข้างชันเวลาเรายกของเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องสูงนิดนึงแล้วค่อยๆสไลด์เข้าไปนะครับก็จะเห็นได้ว่าคุณที่เป็นนักกีฬาทั้งหลายเนี่ยถุงกอล์ฟเนี่ยใส่พอ2ถุงเนี่ยก็ยังไหวทีนี้ถ้าพื้นที่เก็บของยังไม่เพียงพอคุณก็สามารถพับเบาะได้นะฮะแต่ว่าที่เปิดเนี่ยจะเข้าไปลึกมากเป็นแบบ60-40นะฮะเพื่อที่จะเก็บของได้ยาวขึ้นยกตัวอย่างคนที่เล่นเป็นกีฬาบอร์ดอย่างเวทบอร์ดนะครับก็สามารถใส่ได้เช่นกันด้านในนี้เราก็จะมีเป็นเน็ตไว้เก็บของต่างๆนะครับไม่ให้มันกลิ้งแล้วด้านนี้เนี่ยก็จะมีเขี้ยวหรือฮุกเนี่ยเอาไว้เกี่ยวถุงช้อปปิ้งด้วยด้านขวาก็จะมีฮุกเพิ่มเติมนะฮะไว้ให้เราพันเชือกและด้านล่างเนี่ยเราก็จะมีเป็นตะกร้าครับของ Mercedes-Benz และชุดปะยางต่างๆนะฮะส่วนตะกร้าเนี่ยก็เป็นแบบแผ่นพับประมาณนี้ส่วนวิธีปิดเนี่ยคันนี้ก็มาเป็นระบบ Hand Free Access ถ้าเกิดถือของมาเต็มมืออย่างเงี้ยฮะก็เตะเข้าไปที่ด้านท้ายแล้วก็ปิดให้เลยเพื่อทดสอบรถระดับนี้เนี่ยจะให้วิ่งบนถนนธรรมดาคงตอบคำถามคุณผู้ชมไม่ได้เพราะฉะนั้นผมขอพาทุกท่านมาทดสอบกันที่ Thailand Circuit ครับสนามนี้เป็น1 ใน 4 สนามแข่งรถเต็มรูปแบบระดับประเทศแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า CLS Type 3 AMG เนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับสนามนี้เท่าไหร่เพราะสนามนี้ให้ความสำคัญกับความคล่องตัวและอัตราเร่งเป็นหลักเราจะพิสูจน์กันว่ารถใหญ่ๆอย่าง CLS Type 3 AMG เนี่ยจะแผลงฤทธิ์ได้แค่ไหนสำหรับรถ AMG นะครับเขาก็มีวิธีสตาร์ทที่จะทำให้คุณได้อารมณ์ก็ถ้าสตาร์ทธรรมดาเนี่ยเขาจะอยู่ในโหมดคอมฟอร์ตและสตาร์ทแบบเงียบๆแต่ถ้าอยากให้มันสตาร์ทแบบดุๆดันๆแบบ AMG ทำอย่างนี้ฮะคุณเข้า Accessory Mode ก่อนแล้วคุณเปลี่ยนเป็น Sport Plus ทีนี้คุณเหยียบเบรกแล้วก็กด Paddle Shift ตัว Up เนี่ยฮะด้านเกียร์ขึ้นเนี่ยครับค้างทิ้งไว้แล้วก็กด Start
ปุ้มเขาจะลั่นรอบเครื่องพร้อมตดให้นิดนึงคือเหมือนเวลามีคนชงให้คุณออกไปลุยเนี่ยถ้าคุณไม่ออกไปลุยมันจะเสียของฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเทส0 ถึง 100กันนะครับ0 ถึง 100โหมดสปอร์ตพลัสเขาเคลมไว้ที่ 4.5 วิโอเค3 2 1โอ้วินโย100แล้วโอ้ ก็แรงมากคือไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรแค่รู้สึกว่ามันลากแบบปื๊ดหัวติดกันเลยถ้ามองเป็นรถใหญ่เนี่ยแฮนด์ลิ่งในโหมดสปอร์ตพลัสเนี่ยเขาดีมากๆแล้วพูดถึงเกียร์ที่ถูกจูนโดย AMG เนี่ยเขาก็ถ้าเปลี่ยน paddle shift เนี่ยกดขึ้นปุ๊บมาปั๊บแล้วแถมตอนเปลี่ยนเนี่ยยังมีแบ็คไฟให้ด้วยยางเป็น Michelin Pilot Sport 4S ซึ่งเป็นยางสปอร์ตตัวท็อปสุดๆที่จะใส่ในรถถนนได้แล้วฮะเครื่องเนี่ยเป็นคู่สมรสระหว่างระบบไฟฟ้า EQ กับระบบเครื่องสันดาปธรรมดาซึ่งจะเป็นเครื่อง 3,000 ซีซี 6 สูบแถวเรียงให้ความรู้สึกที่ถ้าไม่บอกผมเนี่ยว่ามีไฟฟ้าด้วยเนี่ยผมไม่รู้เลยนะฮะดีทั้งแรงต้นและแรงปลายทั้งหมดนี้เนี่ยมันรวมออกมาแล้วเป็นความรู้สึกที่มันมากดุมากแต่อาจจะยังไม่สนุกที่สุดก่อนที่จะลุมประชาทันผมกันในคอมเมนต์เนี่ยฟังผมสักนิดนึงคือผมเนี่ยเคยลองขับรถสปอร์ตดิบๆอย่าง Subaru VRZ และ Porsche Cayman มาก่อนซึ่งรถพวกนั้นเนี่ยมันมีความขับสนุกมันคล่องตัวและที่สำคัญที่สุดเลยมันเชื่อมต่อกับผู้ขับขี่ได้ถึงระดับมีจิตวิญญาณเลยทีเดียวฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหวังจะให้ CLS ให้3 AMG คันนี้มาทดแทนรถสปอร์ตที่จอดอยู่ที่บ้านคุณมันคงไม่ตอบโจทย์เป็นที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตั้งหลักกันใหม่ฮะเราลองมอง CLS คันนี้เป็นรถครูเซอร์สมรรถนะสูงกันดูพอเรามลองมองเป็นถ้าเราต้องใช้ชีวิตประจำวันรถกับคันนี้ฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดคอมฟอร์ตก่อนในโหมดคอมฟอร์ตเนี่ยเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราสามารถเดินทางได้เรื่อยๆนะมันไม่ใช่ช่วงล่างที่แข็งเจ็บมากแต่ช่วงล่างนี้จะเป็นช่วงล่างถุงลมที่ถูกจูนโดย AMG เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแข็งและแน่นกว่าช่วงล่างของ Benz ทั่วไปแต่ความแน่นในโหมดคอมฟอร์ตเนี่ยฮะมันจะประมาณ BMW Series 5 ในบ้านเราเครื่องถือว่าแรงมากครับแรงจริงๆแรงไม่เถียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ลุ้นเหมือนในรถขับหลังนะฮะที่มันจะรู้สึกเราโดนดันออกไปแรงๆอย่างเงี้ยฮะแต่อันนี้เนี่ยมันจะไปทั้งคันพร้อมกันและเราก็ยังรู้สึกได้ว่ามันแรงมากส่วนการเก็บเสียงความสบายในนี้เนี่ยผมขับรู้สึกขับแป๊บเอ้า100ปลายแล้วจะ200เข้าให้แล้วเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยฮะคือเหมือนรถคันนี้เนี่ยจะมีการปล่อยเป็นเสียงดิจิตอลออกมาจากลำโพงด้วยก็เป็นการโรยไอซิ่งบนหน้าเค้กนิดนึงแต่ว่าบางคนก็บอกผมว่าเอ้าทำอย่างนี้ก็ปลอมนะสิเอามาหลอกเราทำไมแต่สำหรับผมจังหวะนี้ฮะคันนี้เนี่ยผมไม่แคร์แล้วฮะเพราะว่าถ้าเหยียบเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยแบบมันมากๆแล้วเวลาเขาเปลี่ยนเกียร์เขาจะมีแบ็คไฟตดออกมาให้อารมณ์ความรู้สึกที่มีจิตวิญญาณดีมากๆนะครับพวงมาลัยตอบสนองดีมากสำหรับรถใหญ่นะครับก็ถ้าเกิดเทียบเป็นเบนซ์ธรรมดาเนี่ยจูนมาไม่เหมือนกันเลยให้ฟีลลิ่งที่ดีมากๆตรงเป๊ะตามความต้องการตามทิศทางที่คุณอยากจะไปแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกแบบมีจิตสัมผัสเหมือนในรถสปอร์ตอย่าง BRZ หรือว่าจำพวก Porsche Cayman นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยฟีดแบ็กมาตามต้องการในทุกจังหวะที่เราจะเข้าโค้งและทีนี้น้ำหนักพวงมาลัยนะครับมันจะถูกปรับด้วยตั้งแต่ความเร็วถ้าเกิดเป็นความเร็วช้าๆเนี่ยมันก็จะเบาๆสบายๆแล้วมันจะเหนียวขึ้นในขณะที่เราเร็วขึ้นเรื่อยๆทำให้ความรู้สึกเนี่ยก็พร้อมที่จะรับรองทุกสถานการณ์ส่วนบางอารมณ์ที่คุณอยากขับสบายๆคันนี้ก็ซับแรงกระแทกได้โอเคขับไม่เหนื่อยแล้วก็เรื่องการเก็บเสียงลมเสียงยางเนี่ยฮะก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็อาจจะมีเสียงลมเข้ามานิดหน่อย
เสียงยางโอเคแล้วฮะก็ถือว่าขับไม่เหนื่อยแต่จะมีจุดเดียวที่ไม่น่ารักเลยครับสำหรับรถคันนี้ก็คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองถ้าเกิดเราขับแบบ cruise control อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยมันจะอยู่ที่10ต้นๆแต่ถ้าเริ่มขับมีอารมณ์นิดนึงแล้วเริ่มใส่นิดนึงแล้วเนี่ยก็เราจะได้เห็นหลักเดียวแน่นอนฮะอาจจะมัน8หรือ9กิโลลิตรซึ่งเบนซ์ก็รู้นะครับว่าเขาเนี่ยลดกินน้ำมันฮะถังน้ำมันคันนี้ก็เลยมีความจุถึง80ลิตรแล้วก็สำหรับทัศนวิสัยรอบๆเราเนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเคนะฮะหูข้างก็เหมือนรถบ้านทั่วไปมีบานสปอร์ตแอสซิสต์ให้แล้วกระจกหลังเนี่ยเป็นหลังคาสโลปเราจะเห็นออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพื่อการทดสอบสมรรถนะผมขอส่งต่อรถคันนี้ให้กับคุณเทอร์โบโวจินนะครับคำขวัญของเขาเนี่ยก็คือชุดพร้อมใจพร้อมเราทำได้เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยครับสำหรับสเปคตัวรถเนี่ยถือว่าซ่อนน้ำหนักตัวรถได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำหนักจริงของตัวรถเนี่ยมีอยู่เกือบ2ตันแต่อัตราการเร่งนี้เนี่ยถือว่าสามารถไล่ซุปเปอร์คาร์ระดับย่อมๆได้เลยครับเมื่อปลดล็อกความเร็วแล้ว CLS ให้ 3AMG ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่270กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงแม้ว่าเราจะทดสอบอัตราเร่ง0ถึง100ได้ช้ากว่าที่ Mercedes-AMG เคลมไว้ที่ 4.5 วินาทีแต่ผลทดสอบอัตราการเร่ง0ถึง100ของ Car and Driver เจ้า CLS Type 3 คันนี้สามารถทำได้ 4.0 วินาทีและสำหรับหลายๆคนที่อาจจะบอกว่าเจ้า CLS Type 3 AMG คันนี้ไม่ควรได้รับป้าย AMG แปะไว้เพราะว่ามันไม่ใช่รถ AMG แท้สำหรับคนเหล่านั้นเนี่ยผมขอให้มาลองขับคันนี้ก่อนในสนามแล้วกันครับเพราะความรู้สึกของคันนี้เนี่ยมันคือคนละคันกับ CLS 300D เลยครับและสุดท้ายแล้วรถคันนี้สามารถทำเวลาในสนาม Thailand Circuit ได้ใน1นาที47วินาทีผมว่าถ้านักซิ่งของเราเนี่ยได้เวลาทำความเคยชินกับตัวรถเพิ่ม 1.30 วินาทีกลางๆเนี่ยก็น่าจะไหวและอีกอย่างฮะเวลาที่เรามีจำกัดทำให้เรามีเทสรันแค่ประมาณ3แลปเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามฮะของแบบนี้เราทำกันในถนนปิดนะฮะอย่าไปลองเล่นกันบนถนนสาธารณะสรุปสำหรับ Mercedes-Benz CLS Type 3 AMG ถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้4ประตูที่มีสมรรถนะสูงในระยะ5ล้านบาทเนี่ยก็มีคันนี้เนี่ยแหละครับที่น่าสนใจที่สุดมันเป็นเพราะอะไร มันตอบโจทย์ทุกอย่างครับ ทั้งส่วนทรงที่สปอร์ต สมรรถนะสูง ความหรูหรา และออปชั่นการขับขี่ที่จัดมาให้อย่างครบถ้วน แต่จะมีอย่างเดียวครับที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ ก็คือค่าน้ำมันนั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน CLS Type 3 AMG นะครับ อีกฝั่งเนี่ยก็จะเป็น Mercedes-Benz E350e ซึ่งเราก็อยากพิสูจน์ว่าใน Mercedes ธรรมดากับ Mercedes AMG เนี่ยถ้าเราต้องมาแดรกแข่งกันเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูฮะ E-Class พร้อมไหมครับพร้อมครับโอเค E-Class พร้อม
CLS พร้อม3 2 1 ไปวู้ฮู้ก็ขาดลอยเหมือนกันนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ก็ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน CLS 53 AMG นะครับนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน CLS 53 AMG นะฮะทางนู้นเนี่ยก็จะเป็น Mercedes subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ subscribe เนี่ยผมจะเลิกทำวิดีโอ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบทำอะไรก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ